แสงจันทร์แผ่รัศมีอ่อนส่องลอดผ่านต้นไม้สูงใหญ่ในคืนที่เงียบสงัดจนเกือบจะรู้สึกได้ถึงการหายใจของผืนป่าพื้นดินที่เปียกชื้นจากฝนยังคงความหนาวเย็นเยือกในขณะที่สายลมพัดผ่านเบาๆหายไปในความมืดเมฆกำลังถือหม้อดินใบน้อยในมือหน้าตาเคร่งเครียดด้านในของหม้อนั้นบรรจุลกของลูกชายของตัวเองเอาไว้ด้วยความเชื่อที่มีอยู่ลึกๆว่าหากเขาฝังลกนี้ไว้ในผืนดินบ้านเกิดของตนเมื่อเด็กเติบโตขึ้นเขาก็จะไม่ลืมลกลากความเป็นมาของตัวเองมันเป็นพิธีกรรมโบราณที่ผู้เฒ่าผู้แก่บอกเล่าต่อๆกันมาตรงนี้เหรอวะเมฆตั้งใจขุดดินด้วยความรวดเร็วเพราะในป่ายามค่ำคืนนั้นก็ไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่สำหรับชาวบ้านธรรมดาแบบตนแต่ไม่ว่าเขาตั้งใจจะขุดดินเพียงใดในหัวของเมฆก็ยังคงมีคำพูดของหมอตำแยดังก้องไม่หยุดสักทีจำไว้นะไอ้เมฆเองต้องฟังให้ลึกอย่าให้กระสือมันได้กลิ่นเขาล่ะเสียงสะท้อนกล้องไปมาในหัวของเมฆยิ่งทำให้เขากระวนกระวายรีบขุดดินด้วยความตื่นตระหนกอย่างไม่รู้ตัวมันเหมือนกับมีแรงผลักดันจากภายในที่ไม่อาจควบคุมได้ทันใดนั้นเองเมฆก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากด้านหลังเสียงนั้นเหมือนเสียงร้องที่แผ่วเบามาจากที่ไกลๆทำให้เมฆต้องหันหลังกลับไปทันทีและสิ่งที่เขาพบเจอก็คือหัวที่ปราศจากร่างกายและดวงไฟสีแดงส่องสว่างออกมาจากร่างนั้นกระทั่งทำให้เห็นปอดตับไตไส้พุงลอยเด่นชัดขึ้นมาด้วยผีกระสือทุกสิ่งทุกอย่างในมือของเมฆถูกทิ้งเอาไว้ตรงนั้นในตอนนี้ป่าอันแสนมืดมิดกลับไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเมฆแม้แต่น้อยเพราะอะดรีนาลีนที่หลั่งออกมาจากความกลัวสุดขีดนั้นทำให้สมองของเมฆคมชัดขึ้นหลายเท่าเขารู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างรอบตัวถูกชะลอเวลาไปชั่วขณะเมฆจึงวิ่งออกจากป่าไปได้อย่างรวดเร็วพร้อมกับนำเรื่องราวที่ตนเจอนั้นมาเล่าให้กับชาวบ้านฟังและนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาป่าแห่งนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปเหยียบอีกเลยย้อนกลับไปในอดีตเมื่อสมัยพรานแจ้งยังคงเป็นหนุ่มใหญ่เป็นธรรมดาของวัยรุ่นที่จะต้องให้ความสนใจกับเพศตรงข้ามและคนที่พรานแจ้งหมายปองเอาไว้ก็คือพลิงสาวงามประจำหมู่บ้านที่ทุกคนรู้จักกันดีโดยรูปร่างหน้าตาที่งดงามและรอยยิ้มอันหวานจนใครๆก็ต้องหลงไหลทำให้หนุ่มๆในหมู่บ้านต่างหมายตาเธอเป็นเจ้าสาวของตนเฮ้ยไอ้แจ้งเลิกสนใจนางพลิงมันเถอะคู่แข่งเยอะขนาดนี้เอ็งคงจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกๆหรอกไอ้ปลิวเอ็งอย่ามาดูถูกข้านะเว้ยถึงข้าจะไม่หล่อไม่รวยแต่คารมข้าก็ไม่เป็นสองรองใครเอ็งมันก็เป็นซะแบบเนี้ยที่ข้าเตือนก็เพราะว่าหวังดีกลัวเพื่อนรักจะเสียใจปลิวที่อนาคตจะกลายเป็นผู้ใหญ่บ้านเตือนเพื่อนรักแต่พลานแจ้งก็ได้แต่รับฟังในฐานะเพื่อนเท่านั้นไม่ได้คิดว่าจะยอมตัดใจแต่อย่างใดสุดท้ายพลานแจ้งก็ยังแอบหันไปยิ้มหวานให้กับพลิงที่ตอนนี้ก็หันมาสบตาหวานให้กับพลานแจ้งด้วยเช่นกันแต่ทว่ากลับไม่รู้เลยว่าพลิงนั้นแอบซ่อนความลับที่ชั่วร้ายเอาไว้ในทุกคืนพลิงจะแอบเดินเข้าไปในป่ามืดๆในป่าแห่งนั้นทั้งเปลี่ยวทั้งวังเวงเธอชอบแอบนัดหนุ่มๆที่แอบหลงรักเธอไปที่นั่นโดยจะพูดคุยและชักชวนให้พวกเขาเข้ามาในป่าแห่งนี้เพื่อมาพอดรักกันซึ่งเธอรู้ดีว่าในความมืดและความเงียบงันเช่นนั้นจะทำให้หนุ่มๆทั้งหลายไม่ระมัดระวังตัวพลิงอยู่ที่ไหนจ๊ะพี่มาแล้วมาให้พี่กอดพี่หอมให้หายคิดถึงซะดีๆอ้อมานั่งอยู่ตรงนี้เองอย่าคิดว่ามาแอบตรงนี้แล้วพี่จะหาไม่เจอนะชายหนุ่มคนนั้นเห็นมือขาวนวลยื่นออกมาจากต้นไม้จึงมั่นใจว่าต้องเป็นพลิงแน่ๆแต่เมื่อเขาย่องเข้าไปหาก็ถึงกับต้องพะงะเพราะร่างที่เห็นนั้นกลับเป็นร่างอันว่างเปล่าไร้หัวอยู่บนบ่าเหมือนกับคนปกติ
พลิงเป็นอะไรช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยชายหนุ่มตะเกียกตะกายทำท่าที่จะลุกขึ้นวิ่งหนีแต่เมื่อหันหน้ามาก็ต้องตกใจซ้ำสองเพราะสิ่งที่เห็นนั้นก็คือใบหน้าของพลิงแต่กลับมีผมยาวสยายรอยยิ้มสยองปรากฏเด่นชัดแทนรอยยิ้มอันหวานฉ่ำและที่น่าหวาดกลัวที่สุดก็คือหัวนั้นกำลังลอยอยู่พร้อมกับเครื่องในทั้งหมดของพลิงเฮ้ยกระสือผีกระสือทันทีที่เสียงร้องคำว่าผีกระสือจบลงกระสือพลิงก็ลอยพุ่งเข้าไปกัดที่คอของชายหนุ่มที่ตกใจจนไม่ทันระวังตัวแล้วร่างของชายหนุ่มก็ล่วงลงไปตามแรงกระแทกของกระสือพลิงทิ้งลมหายใจที่ขาดห่วงเอาไว้ตรงนั้นความจริงที่ว่าพลิงเป็นกระสือถูกซ่อนเอาไว้เป็นอย่างดีเพราะไม่มีใครคาดคิดว่าสาวงามที่ทุกคนชื่นชอบจะเป็นมนุษย์ที่ฆ่าคนด้วยความหิวกระหายทุกคืนพลิงจะทำการล่าชายที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวและกลับมาในร่างของสาวงามเหมือนเดิมซึ่งทำให้ทุกคนคิดว่าเธอเป็นเพียงสาวธรรมดาในหมู่บ้านในที่สุดหนุ่มๆที่เคยหลงรักพลิงก็เริ่มหายไปทีละคนส่วนสาเหตุของการหายตัวไปนั้นยังคงกลายเป็นปริศนาและไม่มีใครเคยสงสัยเลยว่าพลิงสาวงามของหมู่บ้านนั้นคือกระสือผู้หิวกระหายและความลับของเธอก็ยังคงอยู่ในเงามืดที่ไม่มีใครได้ล่วงรู้พลิงกลับมาที่หมู่บ้านในยามเช้าทุกอย่างเหมือนจะเป็นปกติร่างกายของเธอเต็มไปด้วยกลิ่นหอมจากดอกไม้ป่าเธอเดินผ่านหมู่บ้านด้วยท่าทางสง่างามและรอยยิ้มที่ยากจะลบเลือนออกจากใบหน้าจากนั้นพลิงจะเดินมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของพลานแจ้งก่อนที่จะตะโกนเรียกด้วยน้ำเสียงอันไพเราะพี่แจ้งจ๊ะพี่แจ้งอยู่หรือเปล่าจ๊ะข้ากำลังออกไปอ้าวพลิงมาหาพี่ถึงบ้านมีธุระอะไรหรือเปล่าจ๊ะพลิงยิ้มหวานหยาดเยิ้มทำให้พลานหนุ่มเหมือนกับต้องมนต์สะกดเมื่อมองใกล้ๆแล้วความงามของพลิงนั้นเหมือนกับกำลังมองดูนางสวรรค์นางวิมานอยู่อย่างไรอย่างนั้นแต่ในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันจู่ๆปลิวก็วิ่งเข้ามาหาพลานแจ้งด้วยท่าทีตื่นตระหนกไอ้แจ้งแย่แล้วไอ้พงหนุ่มบ้านเหนือหายตัวไปพวกชาวบ้านบอกกันว่าเห็นไอ้พงครั้งสุดท้ายก็ตอนที่อยู่กับนางพลิงเอ็งก็ระวังตัวไว้หน่อยก็ดีข้าว่ามันชักจะยังไงแล้วไอ้ปลิวมึงพูดอะไรของมึงวะพลิงเขายืนอยู่นี่ถ้ามึงไม่ให้เกียรติกูก็ให้เกียรติผู้หญิงเขาบ้างขอโทษจ้ะพอดีฉันรีบเกินไปเลยไม่ทันสังเกตเห็นแม่พลิงพลิงหันมามองหน้าปลิวด้วยแววตาแข็งกร้าวต่างจากรูปลักษณ์อันงดงามของตนแล้วก็รีบหันกลับไปมองพลานแจ้งด้วยใบหน้าอันเศร้าหมองเสียใจแล้วก็เป็นผู้ถูกกระทำจากนั้นพลิงก็ร้องไห้แล้วก็วิ่งหนีไปทันทีนั่นไอ้ปลิวมึงทำอะไรลงไปวะพลิงเขาอุตส่าห์มาหาข้าถึงบ้านถ้ามึงไม่มาขัดป่านนี้คงได้เข้าไปดูเน็ตฟลิกในบ้านกูแล้วไปมึงรีบไปไกลๆกูเลยแล้วทีหลังก็ไม่ต้องมาแสเรื่องของกูอีกปลิวถึงกับสะอึกเมื่อได้ยินพลานแจ้งเพื่อนรักขับไล่เขาอย่างกับหมูกับหมาความเจ็บปวดในใจของปลิวทำให้เขาแทบไม่อยากเชื่อเลยว่าเสน่ห์ของนางพลิงนั้นจะทำให้พลานแจ้งผู้ที่มีหัวใจอันแข็งแกร่งและเชื่อมั่นในมิตรภาพกลายเป็นคนแบบนี้ไปได้สุดท้ายปลิวก็จำใจต้องเดินจากเพื่อนรักไปแม้ในใจจะขมขื่นแต่ก็ไม่อาจที่จะทำอะไรได้นั่นคือการสิ้นสุดความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนรักที่เคยมีมาอย่างเหนียวแน่นทว่าในเงามืดของต้นไม้ใกล้ๆนั้นกลับปรากฏร่างของพลิงยืนสยายยิ้มอย่างชั่วร้ายอยู่พร้อมกับความพึงพอใจที่แผ่ซ่านออกมาจากใบหน้าของเธอในที่สุดพลานแจ้ก็หลงเสน่ห์พลิงเข้าเต็มเป้าพลิงเป็นสาวที่มีความงามล้ำเลิศดวงตากลมโตเป็นประกายราวกับดวงดาวในคืนเดือนมืด
ลิ้มฝีปากสีแดงสดยามยิ้มก็ดูเหมือนจะพลากหัวใจของชายทุกคนที่ได้พบได้เห็นมันไม่แปลกเลยที่เขาจะหลงรักเธอจนหมดหัวใจจนกระทั่งในค่ำคืนนั้นก็มาถึงพลิงจะได้จัดการตามขั้นตอนที่เธอเคยได้ใช้กับผู้ชายทุกคนที่หลงรักเธอนัดแนะกับพลานแจ้งให้เข้าไปในป่าลึกเพื่อพลอดรักกันแต่ในครั้งนี้กลับไม่เหมือนกับทุกครั้งเพราะเมื่อพลิงมาถึงจุดนัดพบก็เจอกับพลานแจ้งแล้วซึ่งปกติเธอจะต้องมาถึงก่อนเหยื่อเสมอพี่ทำไมเข้ามาเร็วจังโธ่น้องพลิงลืมไปแล้วเหรอเจ้าว่าพี่น่ะเป็นนายพรานแล้วไอ้ป่าแถบนี้น่ะต่อให้พี่หลับตาเดินก็ไม่หลงว่าแต่ทำไมต้องนัดมาที่นี่ล่ะจ๊ะความจริงเราไปดูแมวที่ห้องพี่ก็ได้อ้อหรือว่าน้องเป็นสายเทลพลิงที่ตอนนี้ทั้งหงุดหงิดทั้งรำคาญเพราะสถานการณ์ไม่เป็นไปตามแผนที่เธอวางเอาไว้ทำให้เธอรู้สึกเสียการควบคุมอย่างรุนแรงความโกรธเริ่มก่อตัวในใจเธอจึงเตรียมตัวที่จะถอดหัวและกลายร่างเป็นผีกระสือเพื่อจัดการพลานแจ้งให้รู้แล้วรู้รอดไปพลิงเป็นอะไรหรือเปล่าน่าเครียดเชียวเอางี้เดี๋ยวพี่พาไปที่สวยกว่านี้ดีกว่าแถวนี้มันอึมครึมแปลกพลานแจ้งรีบเดินนำหน้าพลิงเข้าไปในป่าลึกพลิงชะงักไปนิดนึงก่อนที่จะยอมตามไปแต่โดยดีเพราะคิดว่ายิ่งพลานแจ้งพาเข้าไปในป่ายิ่งลึกยิ่งดีเวลาจัดการกับศพจะได้ง่ายขึ้นในที่สุดก็มาถึงที่ที่พลานแจ้งพามาบรรยากาศของป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยความมืดทึบและความเงียบสงัดเสียงนกกลางคืนร้องเบาๆดังสลับกับเสียงจิ้งหรีดเลไลถึงแล้วจ้ะตรงนี้แหละเป็นยังไงล่ะบรรยากาศดีกว่าตรงนั้นเยอะเลยใช่ไหมพลานแจ้งยิ้มกว้างอย่างมีความสุขเขาหันมามองพลิงที่กำลังตามหลังมาด้วยท่าทางสง่างามหวังว่าจะได้เห็นสีหน้าแห่งความพึงพอใจจากพลิงแต่เมื่อเขาหันกลับไปมองสิ่งที่เห็นกลับทำให้ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่งใบหน้าของพลิงที่คุ้นเคยตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความเย็นชาผมยาวสยายไปตามลมแสงสีแดงเจิดจ้าออกมาจากกลางตัวของเธอซึ่งขณะนี้เครื่องในของพลิงลอยเด่นอย่างน่าสยดสยองพลิงเป็นกระสือพลานแจ้งตะโกนออกมาด้วยความตกใจพร้อมกับวิ่งหนีไปอีกทางหนึ่งแต่ทว่าผีกระสือพลิงนั้นรวดเร็วกว่าจึงลอยไปดักหน้าพลานแจ้งเอาไว้ทำให้พลานแจ้งนั้นต้องหยุดวิ่งกระทันหันจึงเสียหลักล้มลงไปกับพื้นพลานแจ้งรีบถอยล่นออกไปด้วยความกลัวส่วนผีกระสือพลิงก็ไล่ตามไปติดๆในตอนนี้ใบหน้าของพลิงกลับดูสนุกสนานแล้วก็แฝงไปด้วยความหิวกระหายจะหนีไปไหนมาให้ข้ากินซะดี พลิงอย่าทำพี่ตอนนี้แหละไอ้ปลิวยิงเลยเสียงปืนดังสนั่นเลื่อนลั่นปลิวที่นั่งซุ่มอยู่บนห้างยิงเข้าไปที่หัวของกระสือพลิงอย่างไม่ลังเลผีกระสือที่กำลังลอยอยู่ก็ล่วงลงไปตามแรงกระสุนปืนในทันทีทำไมพวกแกข้าจะบอกให้เอาบุญว่าพวกข้าน่ะรู้อยู่แล้วว่าเองน่ะเป็นกระสือก็เลยวางแผนว่าพวกข้าน่ะแตกคอกันแล้วก็ล่อให้ผีกระสืออย่างเองมาติดกับดักยังไงล่ะเอาละจบเรื่องกันสักทีไปเถอะไอ้ปลิวกลับบ้านกันในขณะที่ทั้งสองคนกำลังเดินกลับบ้านนั้นจู่ๆผีกระสือพิงก็ทะยานขึ้นมาจากคุ้มนรกอีกครั้งพร้อมกับร้องตะวาดกล้องแล้วก็ลอยเข้าไปจู่โจมทั้งสองคนด้วยความเร็วยิ่งกว่าครั้งไหนๆแต่ปลิวซึ่งรู้ตัวก่อนจึงรีบถีบพลานแจ้งจนกระเด็นออกไปทำให้ทั้งสองคนรอดพ้นจากการโจมตีในครั้งนี้ไปได้โอ้ยถีบซะแรงเลยนะมึงว่าแต่ทำไมยังไม่ตายวะโดนกลางแสกหน้าไปขนาดนั้นร่างใช่ต้องจัดการร่างของมันไอ้แจ้งเดี๋ยวข้าจะล่อมันไปอีกทาง
ไม่มีเวลาแล้วเร็วเข้าพูดจบปลิวก็วิ่งฉีกออกไปอีกทางแต่ผีกระสือนั้นก็รวดเร็วด้วยเช่นกันจึงรีบไล่หลังปลิวตามไปติดๆชิบหายละทำไมมันเร็วอย่างนี้วะเอ๊ะนั่นตรงนั้นปลิวเห็นทางลอดเดียวของตนจึงรีบวิ่งกระโจนเข้าไปในกองไม้หนามที่บังเอิญขึ้นอยู่ข้างทางนั้นทำให้ปลิวต้องเผชิญกับน้ำที่ทั้งเกี่ยวทั้งแทงร่างกายของตนสร้างความเจ็บปวดให้ไม่น้อยแต่ถ้าเทียบกับการต้องกลายเป็นอาหารของผีกระสือแล้วเรื่องแค่นี้นับว่าตนเองทนได้สบายมากส่วนผีกระสือที่ลอยตามมาติดๆเมื่อเห็นปลิวกระโจนหลบไปที่พุ่มไม้จึงรีบพุ่งตามเข้าไปทันทีทำให้เครื่องในของมันนั้นถูกน้ำยาวเกี่ยวแทงติดพันอยู่ไม่สามารถลอยไปไหนได้ทันใดนั้นเสียงพานแจ้งก็ตะโกนลั่นบอกกับปลิวให้หลับรู้ไอ้ปลิวข้าเจอร่างนางพลิ้งแล้วพลานแจ้งก็ดึงมีดหมอที่เหน็บอยู่ข้างเอวขึ้นมาแล้วก็รีบแทงไปที่ร่างของพลิ้งในทันทีด้วยอำนาจเดชะของมีดหมอจึงทำให้ผีกระสือที่ติดอยู่ตรงพุ่มหนามไฟลุกท่วมขึ้นมากระสือที่ลอยอยู่ในอากาศเริ่มส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดเมื่อไฟที่ลุกไหม้จากกองไม้หนามแผดเผาเข้ามาทางด้านล่างเปลวไฟลุกลามขึ้นมาถึงเครื่องในที่ลอยเคว้งคว้างกลายเป็นจุดที่ไฟเผาไหม้ได้อย่างรวดเร็วเสียงร้องของมันดังลั่นราวกับการร้องขอความช่วยเหลือแต่กลับไม่มีใครอยู่เพื่อช่วยเหลือมันในที่สุดตำนานของผีกระสือก็ต้องจบลงเพราะคำว่ามิตรภาพระหว่างพลานแจ้งและปลิวที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงใดทั้งสองก็ยังเป็นดังเพื่อนรักกันไปตลอดกาลมีเรื่องเล่าต่อๆกันมาจากชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้ป่าแห่งหนึ่งเกี่ยวกับวัดที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาและป่าไม้แต่ทว่าวัดนี้กลับต้องถูกทำลายลงด้วยโรคหาระบาดทำให้พระชราที่จำวัดอยู่เพียงรูปเดียวต้องมรณภาพลงด้วยความทุกข์ทรมานจึงเป็นการยากที่ดวงจิตจะไปสู่สุคติได้หลังจากนั้นไม่กี่เดือนชาวบ้านในหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็เริ่มเล่าขานกันว่าพวกเขาเห็นพระชราที่มรณภาพไปแล้วเดินวนเวียนอยู่รอบๆวัดในคืนวันโกนบางคนถึงกับอ้างว่าพวกเขาได้ยินเสียงของพระสวดมนต์แต่เมื่อไปถึงกลับพบเพียงความเงียบสงัดจนกระทั่งมีเหตุการณ์ชวนสยองขวัญเกิดขึ้นเมื่อมีหัวขโมยคนหนึ่งบุกเข้าไปในวัดไอ้นอไฟฉายในมือรีบส่องไปยังต้นเสียงของแมวทันใดนั้นก็ปรากฏร่างของพระภิกษุที่สวมจีวรสีเข้มใบหน้าผอมแห้งและหน้าสยดสยองดวงตาเบิกโพลงเต็มไปด้วยสีของเลือดคลั่งแดงกล่ำส่วนร่างกายนั้นก็เริ่มที่จะเน่าเปื่อยไปตามเวลาที่ผ่านไปมาถวายสังฆทานหรือโยมเสียงแหบแห้งเหมือนเสียงของความเจ็บปวดดังขึ้นพร้อมกับมือที่ยื่นออกมาจากร่างของพระชราแสดงให้เห็นผิวหนังที่เหี่ยวแห้งเกือบทั้งตัวหัวขโมยพยายามที่จะวิ่งหนีแต่ทว่ากลับถูกหมอกพิษที่ปล่อยออกมาจากตัวของผีพระชรากักตัวเอาไว้ในที่สุดหัวขโมยก็ถูกหมอกนั้นกัดกินดิ้นทุรนทุรายด้วยความทุกข์ทรมานและสุดท้ายก็ต้องทิ้งชีวิตไว้ที่นั่นตั้งแต่นั้นมาวัดแห่งนั้นก็กลายเป็นสถานที่ที่ไม่มีใครกล้าไปเหยียบอีกเลย
และใครก็ตามที่พยายามเข้าไปในยามค่ำคืนก็จะถูกเสียงลึกลับที่มาจากวิญญาณของพระหลอกหลอนกระทั่งชาวบ้านที่เกิดความกลัวจนอดรนทนไม่ไหวจึงได้ปรึกษากันว่าจะจัดการอย่างไรต่อไปดีกำนันข้าว่าเราย้ายหมู่บ้านกันเลยดีไหมคืนอยู่แบบนี้ต่อไปข้ากลัวจะตายก่อนแกเรื่องย้ายหมู่บ้านนะเอาไว้เป็นวิธีสุดท้ายข้าว่าตอนนี้หาใครมาปราบก่อนดีกว่าเอ็งลองไปถามอาจารย์หมึกดูหรือยังเห็นท่านเชี่ยวชาญเรื่องปราบผีปอบนี่หลายนั้นน่ะเข้าไปปราบผีก่อนข้าจะไปตามอีกพอข้าไปหาเมียแกก็บอกว่านอนสมลุกไม่ขึ้นอยู่หมอบอกว่าเป็นตายเท่ากันฮะขนาดอาจารย์หมึกยังโดนขนาดนั้นทำไมมันเฮี้ยนนักวะก็เพราะไม่ใช่พระธรรมดานะสิแต่ท่านเป็นพระมาจากเขมรน่าจะเล่นไสยศาสตร์ด้วยคาถาปราบผีธรรมดาถ้าจะเอาไม่อยู่แต่ข้าคิดได้ว่ายังมีอยู่อีกคนนึงแต่ไม่รู้นะว่าจะยอมรับงานนี้หรือเปล่าถ้างั้นเองก็รีบไปตามมาเลยบอกว่าถ้าทำสำเร็จข้าจะให้วัว10 ตัวกับที่นาอีกผืนใหญ่ในหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ห่างไกลชาวบ้านคนนั้นกำลังยืนสนทนากับใครบางคนอยู่ลักษณะท่าทางของเขาดูน่าเกรงขามที่ด้านหลังสะพายคันศรไม้อยู่แล้วชายคนนั้นก็พยักหน้ารับทำให้ชาวบ้านรู้สึกโล่งใจก่อนที่จะเดินจากไปธนงอาศัยอยู่กับตาที่แก่ชราในหมู่บ้านของธนงนั้นทั้งซอมซ่อและผุพังด้วยว่าฐานะยากจนความยากลำบากได้ส่งผลต่อชีวิตของธนงและตาเป็นอย่างมากแม้ว่าธนงจะขยันเข้าป่าไปล่าสัตว์แต่ก็ได้มาเพียงอาหารกินประทังชีวิตของ2 ตาหลานเท่านั้นตาฉันจะไปทำธุระที่บ้านเหนือหน่อยนะน่าจะสัก2-3 วันหรือไม่ก็อาทิตย์หนึ่งตาดูแลตัวเองดีๆนะระหว่างที่ฉันไม่อยู่ข้าได้ยินเอ็งคุยหมดแล้วแต่ว่าข้าห้ามเอ็งไปเด็ดขาดโธ่ตาวิชาธนูเพลิงของเราน่ะก็ไม่เป็นสองรองใครทำไมไม่ใช่โอกาสนี้ประกาศศักดาให้คนเขารู้กันมาเลยล่ะหลานรักของตาเอ็งยังจำได้ไหมว่าก่อนที่จะได้รับวิชาของตาไปมันมีข้อห้ามอะไรบ้างจำได้สิตาบอกว่าห้ามใช้วิชานี้รังแกคนแต่นี่มันผีนะตาผีหาพระเสียด้วยฉันมองว่าถ้าเราปราบได้ชาวบ้านเขาจะได้อยู่อย่างสงบสุขกันนะตาเอ็งเห็นแก่ของรางวัลน่ะสิแต่ไม่ว่ายังไงข้าก็ห้ามไม่ให้เอ็งไปเด็ดขาดสุดท้ายธนงก็แอบตาออกไปจากบ้านอยู่ดีเพราะเห็นว่าการทำเช่นนี้นั้นจะเป็นหนทางเดียวที่ทำให้ชีวิตของเขาและของตาดีขึ้นกลางป่าลึกในยามโผล่เพลแสงสุดท้ายของวันค่อยๆเลือนหายไปทิ้งไว้เพียงเสียงแมลงยามราตรีที่เริ่มขับขานธนงจำต้องหยุดพักแรมกลางทางเพราะวัดล้างซึ่งเป็นจุดหมายนั้นยังอยู่อีกไกลธนงจึงใช้มีดพระเชือกและกิ่งไม้สารเป็นห้างยกพื้นขึ้นสูงจากพื้นดินเพื่อหลีกเลี่ยงสัตว์ร้ายยามค่ำคืนในคืนนั้นอากาศเย็นลงเรื่อยๆทำให้ไอของหมอกจางๆปกคลุมไปทั่วผืนป่าจู่ๆความเงียบงันของป่าก็ถูกทำลายลงเสียงฝีเท้าวิ่งกระหืดกระหอบดังขึ้นมาจากเบื้องล่างธนงชะเง้อหน้าออกมาจากห้างก็เห็นชายชราในชุดผ้าขาวมอมแมมวิ่งกระเสือกกระสนมาท่ามกลางความมืดเอ้าตามาได้ยังไงธนงร้องเรียกก่อนที่จะรีบไต่ลงจากห้างด้วยความเป็นห่วงแต่ทันทีที่เท้าแตะพื้น สิ่งที่เขาเห็นกลับไม่ใช่ภาพที่คาดเอาไว้ชายชราหัวเราะขึ้นอย่างบ้าคลั่งเสียงหัวเราะก้องสะท้อนไปทั่วป่าดวงตาขุ่นมัวพลันเปล่งแสงสีแดงฉานแล้วร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนไปกล้ามเนื้อค่อยๆปูดโปนขนสีเทาเข้มงอกขึ้นมาไม่นานนักร่างของตาก็กลายเป็นเสือสมิงที่น่าหวาดกลัว
มันคำรามเสียงดังกึกก้องดวงตาแดงกล้ำจ้องมองมาทางธนงแล้วกับว่ามันกำลังเจอเหยื่ออันโอชะเวรละเสือสมิงธนงรู้ทันทีว่ากำลังตกอยู่ในอันตรายจึงรีบตั้งสมาธิพร้อมพนมมือบริกรรมคาถาพลิบตานั้นลูกธนูเพลิงก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศพร้อมกับลุกโชดช่วงไปด้วยไฟสีทองแล้วธนูก็ง้างคันศรขึ้นแต่กลับยิงลูกธนูนั้นขึ้นสู่ฟ้าทำให้เสือสมิงหัวเราะย่อด้วยความดูแคลนฮ่าฮ่าฮ่ายิงขึ้นฟ้าทำไมวะหรือว่ากลัวจนทำอะไรไม่ถูกแต่ก่อนที่เสือสมิงกำลังที่จะพุ่งเข้าหาธนงนั้นมีแสงวาบส่องลงมาจากท้องฟ้าเบื้องบนพร้อมกับมีแสงสว่างเป็นลำยาวทอดลงมายังเสือสมิงตัวนั้นฮะแสงอะไรร้อนเปลวเพลิงระเบิดออกมาจากร่างของเสือสมิงมันส่งเสียงคำรามสุดท้ายก่อนที่ร่างนั้นจะล้มลงแน่นิ่งไปและสลายกลายเป็นเท่าฐานส่วนธนงนั้นก็ได้แต่ยืนนิ่งหอบหายใจแรงด้วยหัวใจเต้นละรัวไม่หยุดหลังจากรอดตายจากเสือสมิงธนงก็เดินทางต่อจนกระทั่งถึงวัดล้างในยามพบค่ำเบื้องหน้าของธนงนั้นมีโบสถ์เก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่ธนงจึงค่อยๆเปิดประตูโบสถ์เดินเข้าไปทันใดนั้นสายลมแผ่วเบาที่เหม็นอับและเย็นเฉียบก็พัดเข้ามาปะทะกับใบหน้าของธนงมันช่างเหมือนกับลมหายใจของมัจจุราชอย่างไรอย่างนั้นอุ๊บเหม็นชิบหายกลิ่นอะไรวะเนี่ยแต่แล้วจู่ๆก็ปรากฏร่างหนึ่งขึ้นมากลางอุโบสถใบหน้าของร่างนั้นซีดเผือกที่เกือบจะเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกกำลังจ้องเขม็งมาที่ธนงจีวรที่ขาดลุ่งลิ่งพัดสะบัดไปตามแรงลมแห่งความมืดดูแล้วเหมือนกับธงของโจรสลัดที่ล่องอยู่ในลำธารแห่งความตายทันใดนั้นประตูโบสถ์ก็ปิดลงทันทีจากนั้นก็มีเสียงแห่พล่าจากการท่องบทคาถาที่ฟังไม่ได้สับดังขึ้นเฮี้ยนสมคำล่ำลือจริงๆรีบๆจบเกมดีกว่าธนงจึงหลับตาลงพร้อมกับเสกลูกธนูเพลิงขึ้นมาทำให้เปลวไฟสีทองลุกวาบขึ้นที่ปลายลูกศรแล้วก็ง้างคันศรจนสุดมือพร้อมกับปล่อยให้ลูกธนูไฟพุ่งเข้าไปหาพระผีหาด้วยความเร็วแต่ทว่าเมื่อธนูนั้นวิ่งไปใกล้กับพระผีหาเปลวไฟที่ลุกโชติช่วงนั้นกลับดับสนิทลงทันทีเฮ้ยอะไรกันธนูทานเสียงดังลั่นเพราะไม่คิดว่าคาถาของตนจะไร้ผลทำให้ธนงคิดย้อนไปถึงคำของตาว่าคาถาธนูเพลิงนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อรังแกใครเพราะครั้งนี้ธนงตั้งจิตเพื่อทำลายต่างกับตอนที่เจอกับเสือสมิงที่ธนงใช้เพื่อป้องกันตัวแล้วก็มีเสียงหัวเราะดังก้องมาทางพระผีหาฮ่าฮ่าฮ่าคาถาธนูไฟอะไรกันกระจอกทันใดนั้นพระผีหาก็เร่งสร้างหมอกดำพิษขึ้นมาแล้วสายหมอกก็แผ่กระจายเข้ามาในร่างของธนงหมอกพิษนั้นเลื้อยลัดพัดร่างของธนงจนแน่นแล้วกับงูเหลือมรัดเหยื่อจนธนงแทบหายใจไม่ออกความเจ็บปวดเริ่มกัดกินเหมือนพิษที่ค่อยๆแทรกซึมอย่างช้าๆธนงสุดลงกับพื้นหมดเรี่ยวแรงในทันทีอย่าฝืนไปเลยยิ่งดิ้นมันยิ่งทรมาน ในขณะที่ธนงกำลังหมดสติไปนั้นจู่ๆภายในจิตก็มีเสียงอันสงบเย็นของตาดังขึ้นมาเคล็ดวิชาธนูเพลิงนี้ก็คือหัวใจแห่งพุทธะเมื่อเวลาใกล้ตายเข้ามาถึงทำให้ธนงเข้าไปสัมผัสกับจิตเดิมแท้ของตนทันใดนั้นทุกอย่างก็เหมือนกับดับลงไปหมดตามมาด้วยแสงเรืองรองสีทองอ่อนๆปรากฏขึ้นรอบกายของธนงอย่างช้าๆราวกับมีพลังลึกลับบางอย่างตอบสนองต่อเจตนาในจิตของตนข้าไม่อยากทำร้ายท่านหรอกนะแต่ข้าจะไม่ยอมให้ท่านไปทำร้ายใครอีกจะทำร้ายอาตมาเหรออย่ามาพูดให้ขำจะดีกว่าจากนั้นพระผีหากระท่องคาถาออกมาอีกครั้งทำให้หมอกควันนั้นกลายเป็นหมอกสีเลือดที่ดูชั่วร้ายกว่าเดิมมากนักแล้วพระผีหา
ก็บังคับหมอกเลือดนี้เข้าไปทำร้ายธนงโอมสิทธิการ เอหิพุทธัง เอหิธัมมัง เอหิสังฆังธนงว่าคาถาด้วยจิตอันสงบพริบตานั่นเองธนูเพลิงก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันไม่ลุกโชนด้วยไฟแห่งโทสะหากแต่เปล่งแสงสว่างแห่งเมตตาเจตจำนงในคาถาเปลี่ยนไปพลังจึงเปลี่ยนตามไปด้วยพระผีหาที่เคยหัวเราะเยาะพลันหยุดนิ่งสีหน้าแปลเปลี่ยนไปเล็กน้อยดวงตาแดงกล่ำสั่นไหวราวกับจิตของเขากำลังถูกรบกวนธนูเพลิงแห่งเมตตาทะยานออกจากมือของธนงพุ่งตรงเข้าสู่กลางอกของพระผีหาแต่ก็ว่ากลับไร้ความรู้สึกเจ็บปวดใดๆเพราะธนูนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งความเมตตาและการชำระล้างแสงสว่างจ้าสะท้อนทั่วอุโบสถหมอกเลือดที่ลอยคลุ้งอยู่ก่อนหน้าสลายหายไปในทันทีพระผีหาเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงกล่ำค่อยๆกลับกลายเป็นสีน้ำตาลซีดร่างกายเริ่มจางลงทีละน้อยเสียงหนึ่งเปล่งออกจากปากของท่านด้วยความสงบขอบใจโยมขอบใจที่ช่วยปลดปล่อยอาตมาร่างของพระเชราที่เน่าเปื่อยค่อยๆสลายกลายเป็นฝุ่นผงก่อนจะปลิวไปตามลมที่พัดผ่านในที่สุดทุกอย่างก็กลับสู่ภาวะปกติด้วยพลังของความเมตตาและการชำระล้างอันบริสุทธิ์ในเช้าของวันนั้นธนงก็ได้เดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้วัดเพื่อไปแจ้งข่าวให้ทราบว่าตนนั้นได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณของพระผีหาไปเรียบร้อยแล้วจึงสร้างความประทับใจให้กับกำนันไม่น้อยวัว10 ตัวกับที่นาอีก1 ผืนรอเองอยู่ด้านหลังบ้านข้าแล้วข้าไม่ต้องการวัวไม่ต้องการนาแค่พวกท่านได้อยู่กันอย่างสงบสุขข้าก็พอใจแล้วฮ่าฮ่าฮ่าไอ้หนุ่มนี่มันทะนงตัวเหมือนชื่อของมันจริงๆข้าชอบนางหวานรีบไปเอาน้ำเย็นๆมาให้พี่เขาเร็วหวานลูกสาวกำนันจึงรีบยกน้ำเย็นมาต้อนรับแขกแต่เมื่อทั้งสองสบตากันนั้นก็เหมือนกับโดนสอนลักปักอกเข้าในทันทีและก็ไม่สามารถรอดพ้นจากสายตาอันเฉียบแหลมของกำนันผู้ที่เคยอาบน้ำร้อนมาก่อนไปได้ ไอ้ข้านะลั่นวาจาไปแล้วก็ไม่อยากคืนคำถ้างั้นเอาแบบนี้ไหมล่ะข้าเปลี่ยนเป็นยกลูกสาวให้เองแทนดีไหม หวานหันมามองหน้าบิดาของตนด้วยสายตาเชิงตำหนิก่อนจะลุกพรวดขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยความเขินอายแต่ด้วยความรีบร้อนทำให้เธอสะดุดขาตัวเองทำท่าจะล้มหัวขมำลงไปตรงนั้นทว่าธนงที่อยู่ใกล้เคียงกลับปาดเข้าไปประคองเธอเอาไว้ในทันทีร่างของหวานจึงอยู่ในอ้อมกอดของธนงทั้งสองสบตากันอีกครั้งและในขณะนั้นเองดูเหมือนว่าเวลาจะหยุดนิ่งลงไปชั่วขณะ เป็นอันตกลงตามนี้นะพ่อหนุ่มแล้วเดี๋ยวเอ็งรีบไปตามผู้ใหญ่มาสู่ขอให้เรียบร้อยก็แล้วกันแต่ผมไม่มีเงินหรอกครับพ่อกำนันเฮ้ยเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหาเงินทองข้าน่ะมีเยอะแยะข้าซะอีกที่ต้องขอบใจที่ได้ลูกเขยดีๆแบบเอ็งหลังจากนั้นธนงก็ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่บ้านของกำนันเพื่อดูแลหวานและบิดาของเธอที่แก่ชราจนไม่สามารถอยู่ได้เพียงลำพังได้ความรักและความอบอุ่นค่อยๆเติบโตขึ้นในบ้านหลังนั้นส่วนตาของธนงก็ตัดสินใจทิ้งทางโลกบวชเป็นพระอยู่ที่วัดล้างนั้นเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้อยู่สืบเนื่องต่อไป ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ข้างป่าลึกมีพราน2 คนที่ชื่อเสียงโด่งดังในหมู่บ้านหนึ่งคือพรานเยือนพรานหนุ่มใหญ่ไฟแรงที่มีฝีมือในการล่าสัตว์อันเก่งฉกาจจนใกล้ๆต่างก็ยกย่องอีกคนคือพรานเผือกพรานที่ใช้ชีวิตผูกพันกับป่าและการล่าสัตว์
จนซึมซับเข้าไปในสายเลือดทั้งสองเป็นเพื่อนสีที่รู้ใจกันดีและมักที่จะออกล่าสัตว์ร่วมกันอยู่บ่อยๆไอ้เยือนพรุ่งนี้ข้าว่าจะเข้าป่าที่เราเคยไปนั่งห้างด้วยกันเอ็งจะไปด้วยไหมวะตรงโป่งเดือดนั่นน่ะเหรอก็ดีเหมือนกันข้าจำได้ว่าไอ้ก้อนมันก็ได้เก่งป่ามาจากตรงนั้นในเช้าวันถัดมาพลานเยือนที่อยู่กับแม่ชรากำลังเตรียมตัวที่จะเข้าป่าแต่ทันใดนั้นเองแก้วน้ำที่ตั้งอยู่บนหิ้งพระกลับแตกออกมาอย่างไม่มีสาเหตุทำให้แม่ของพลานเยือนเกิดความรู้สึกว่านี่อาจจะเป็นลางไม่ดีลูกเอ้ยเอ็งเลื่อนวันเข้าป่าไปได้ไหมจู่ๆแก้วที่หิ้งพระก็แตกแม่ใจคอไม่ดีเลยโธ่แม่แก้วมันเก่าแสนเก่าแถมตอนนี้ยังอากาศร้อนมันก็ต้องมีแตกมีร้าวเป็นธรรมดาอย่าคิดมากไปเลยนะแม่อีกอย่างข้าก็ไม่ได้ไปคนเดียวยังมีไอ้เผือกไปกับข้าด้วยอีกคนแม่สบายใจเถอะนะและในสายของวันนั้นเองพลานเผือกและพานเยื้อนก็ได้มาเจอกันที่ทางเข้าป่าซึ่งก็เป็นเหมือนกับทุกๆครั้งที่พลานเผือกจะต้องทำพิธีเปิดป่าก่อนเพื่อขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาเมตตาพวกตนส่วนพิธีนั้นก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเพียงแค่จุดธูปบอกกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางเท่านั้นข้าแด่เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางบัดนี้ข้าพเจ้าและเพื่อนจะขอเข้าไปในป่าเพื่อล่าสัตว์มายังชีพและในครั้งนี้ข้าพเจ้าก็จะล่ากวางมาเพียงตัวเดียวขอเจ้าป่าเจ้าเขาโปรดเมตตาพวกของข้าพเจ้าด้วยเถิดจากนั้นพลานเยื้อนก็เดินนำหน้าไปก่อนท่าทางถือปืนอย่างธรรมะทะแมงเช่นเดียวกับพลานผู้ชำนาญไพรทำให้พลานเผือกผู้เดินตามหลังนั้นรู้สึกอุ่นใจขึ้นแต่ทว่าจู่ๆพลานเผือกก็สังเกตเห็นว่าหัวบนบ่าของพลานเยื้อนนั้นได้หายไปแล้วเฮ้ยไอ้เยื้อนอะไรวะเรียกซะสะดุ้งสะเด็นหมดอย่าให้มีแบบนี้เป็นครั้งที่สองนะจะหาว่าข้าไม่เตือนแล้วถ้ามีครั้งที่สองล่ะก็อย่าให้มีครั้งที่สามแล้วถ้ามีครั้งที่สามครั้งที่สี่นี่ไม่ควรพลานเยือนหันกลับไปต่อล้อต่อเถียงกับเพื่อนตามที่สายชอบเล่นของตนแต่ในตอนนั้นหัวของพลานเยือนก็ยังคงอยู่บนบ่าเหมือนเดิมทำให้พลานเผือกต้องขยี้ตาแล้วมองซ้ำอีกครั้งเพื่อความมั่นใจหลังจากเหตุการณ์นั้นทั้งสองก็ยังคงมุ่งหน้าเข้าป่าลึกต่อไปเส้นทางเริ่มแคบลงเรื่อยๆแสงแดดแทบลอดผ่านยอดไม้ลงมาไม่ได้เสียงนกและแมลงแผ่วเบาแล้วกับทุกสิ่งในป่ากำลังจับจ้องพวกตนอยู่เอ็งว่าป่านี้มันเงียบไปไหมวะก็มันเข้าป่าลึกจะให้มันคืนเคลงเหมือนกับตลาดได้ยังไงวะเอ็งนี่ก็ถามแปลกพลานเยือนตอบยังไม่ใส่ใจนักแต่พลานเผือกกลับรู้สึกแปลกใจในความเงียบผิดปกติเพราะแม้แต่ตอนที่เคยเข้ามาที่นี่ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่เคยเงียบเชียบถึงเพียงนี้เมื่อเดินลึกเข้าไปถึงบริเวณโป่งเดือดทั้งสองก็หยุดพักและเริ่มสร้างห้างพลานเยือนปีนขึ้นไปจัดแจงข้าวของบนห้างส่วนพลานเผือกก็นั่งก่อไฟอยู่ด้านล่างเพื่อเตรียมหุงหาอาหารแต่ในขณะนั้นเองเสียงปืนก็ดังขึ้น1 นัดเสร็จข้าละดวงดีจริงๆเอ็งดูสิหมูป่าตัวใหญ่เลยพลานเยือนตะโกนลงมาจากห้างพร้อมกับชี้ไม้ชี้มือไปทางพงหญ้าด้านล่างพลานเผือกจึงรีบหันไปดูก็พบว่ามีหมูป่านอนตายแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นเฮ้ยไอ้เยือนข้าขอกับเจ้าป่าเจ้าเขาว่าจะล่ากวางแค่ตัวเดียวแล้วเอ็งยิงหมูป่าทำไมวะก็แล้วถ้ากวางมันไม่มาล่ะเราไม่ต้องกลับบ้านกันไปมือเปล่าหรอกหรือพลานเผือกหมดคำที่จะพูดกับเพื่อนเพราะในใจลึกๆแล้วพลานเยือนก็พูดถูกเป็นนายพลานก็ต้องล่าสัตว์จะไปยึดติดกับคำพูดที่ได้ขอไว้กับเจ้าที่เจ้าทางที่ไม่เคยเห็นตัวตนมาก่อนก็เกรงว่าจะอดตายกันเสียเปล่าๆ
หลังจากที่ทั้งสองได้จัดการซากของหมูป่าเรียบร้อยแล้วจู่ๆที่พุ่มไม้ใกล้ๆห้างนั้นก็เกิดสั่นไหวขึ้นมาพรานทั้งสองจึงรีบหมอบลงตามสัญชาตญาณไม่นานนักก็มีกวางป่าตัวผู้ขนาดใหญ่เดินลงมากินดินโป่งทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นอีก1 นัดแต่ทว่ากวางตัวนั้นกลับตกใจและวิ่งหนีเข้าป่าไปในทันทีมันโดนปืนฆ่าแน่ๆนั่นไงรอยเลือดมันคงไปได้ไม่ไกลหรอกเดี๋ยวข้าจะตามแกะรอยมันไปพลานเยือนรีบวิ่งตามรอยเลือดของกวางตัวนั้นจนหายลับเข้าไปในป่าลึกส่วนพลานเผือกก็แสดงสีหน้าไม่สบายใจเพราะนี่ก็ใกล้เวลาพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าเต็มทีอันที่จริงทั้งสองควรจะต้องขึ้นไปพักบนห้างเสียตั้งแต่ตอนนี้แล้วด้วยซ้ำแต่ทว่าจู่ๆกวางป่าตัวผู้ตัวเดิมก็ปรากฏขึ้นเบื้องหน้าพลานเผือกพร้อมกับเดินโซซัดโซเซเข้ามาทางตนบ่งบอกถึงอาการบาดเจ็บจากกระสุนของพลานเยือนพลานเผือกจึงไม่รอช้ารีบยกปืนขึ้นตั้งลำกล้องเล็งไปที่ร่างของกวางป่าตัวนั้นในทันทีแล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นอีก1 ครั้งแต่เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดที่ตามมากลับไม่ใช่เสียงของกวางป่าหากแต่เป็นเสียงร้องของพลานเยือนแทนพลานเผือกจึงรีบวิ่งเข้าไปดูก็พบกับพลานเยือนนอนแน่นิ่งเลือดไหลนองเต็มพื้นไอ้เยือนเจ็บมากไหมวะพลานเยือนเงยหน้าขึ้นแต่ทว่ากลับไร้เรี่ยวแรงที่จะเปล่งเสียงเพราะริมฝีปากขยับได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นความเจ็บปวดแผ่ซ่านจนแม้แต่คำพูดก็ยังเลือนหายได้แต่ครุ่นคิดในใจอย่างเครียดแค้นว่าลองมาโดนยิงดูบ้างไหมจะได้รู้ว่ามันเจ็บขนาดไหนทันใดนั้นเสียงหัวเราะแหบห้าวก็ดังก้องสะท้อนไปทั่วป่าตามมาด้วยเงาล่างของกวางป่าตัวใหญ่ที่ย่างกลายเข้ามาช้าๆบนพื้นดินที่เหยียบย่างนั้นก็มีหมอกควันสีเทาคลุ้งขึ้นจากพื้นลอยสูงขึ้นปกคลุมทั่วร่างของมันเมื่อหมอกค่อยๆจางลงสิ่งที่ปรากฏแทนร่างของกวางคือชายผู้หนึ่งรูปร่างกำยำดุดันแต่เนื้อตัวนั้นกลับเต็มไปด้วยบาดแผลที่ช้ำเลือดช้ำหนองดูน่ากลัวเสียงหัวเราะแหบห้าวยังคงดังก้องในป่าขณะที่พลานเผือกยืนประจันหน้ากับผีเจ้าป่าปืนลูกซองในมือก็ถูกเวียงขึ้นมาโดยไม่ลังเลกระสุนถูกลั่นออกไปเต็มแรงแต่เสียงกระทบกับดังเหมือนกับปืนยิงใส่อากาศไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนบนร่างของมันของแบบนั้นข้าไม่ได้หรอก ผีเจ้าป่าพึมพำเสียงเย็นเยียบร่างของมันพุ่งเข้าใส่พลานเผือกด้วยความเร็วเหนือมนุษย์พลานเผือกร้องลั่นเมื่อกรงเล็บดำทมิฬของมันชี้เข้าที่หน้าอกแรงกระแทกทำให้ตัวของพลานเผือกกระเด็นไปติดต้นไม้ตามมาด้วยเสียงหัวเราะอันเย็นเยียบที่แสดงถึงความดูถูกเจ้าคือเหยื่อร้ายต่อไปวิญญาณของเจ้าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของข้า ทันใดนั้นเงาภาพวิญญาณของพลานเยือนที่โดนกักขังในม่านหมอกสีดำก็ปรากฏขึ้นเบื้องหลังมองพลานเผือกมาด้วยสายตาเจ็บปวดและสิ้นหวังไอ้เยือนข้าขอโทษแต่ตอนนี้ข้ายังไม่สามารถช่วยเองได้โอมนะโมพุทธายะกายาข้าขอจงรับดับจากตาทั้งเทพาและอมนุษย์อย่าได้เห็นนะมะพะทะมะอะอุสัมปติฉามินานเผือกว่าคาถาพร้อมกำหนดลมหายใจให้สงบนิ่งดึงจิตกลับเข้าสู่ภายในแล้วอธิษฐานด้วยความแน่วแน่ก่อนที่จะขยำใบไม้ขึ้นมาโปรยในอากาศทันใดนั้นร่างของพลานเผือกก็หายลับไปต่อหน้าต่อตาผีเจ้าป่าจึงนำให้พลานเผือกสามารถหนีรอดออกจากป่าได้อย่างวุดวิดแต่ภายในจิตใจนั้นยังคงรุ่มร้อนเพราะทิ้งเพื่อนรักเอาไว้ในเบื้องหลังคาถากำบังกายอย่างนั้นหรือน่ารำคาญชะมัดในขณะที่พลานเผือกกำลังวิ่งหนีอย่างหัวซุกหัวซุนจากเสียงหวีดร้องอันเย็นเยียบของผีเจ้าป่าที่ดังก้องอยู่เบื้องหลังป่าทั้งผืนดูจะบิดเบี้ยวไม่เหมือนป่าที่ตนเคยรู้จักทั้งใบไม้ทั้งเถาวัลย์ล้วนเหมือนมีชีวิต
เหมือนกับพยายามจะเหนี่ยวรั้งตนเอาไว้แต่แล้วท่ามกลางม่านหมอกและเงามืดพลันมีแสงเรืองรองสีเหลืองอ่อนฉายออกมาจากใต้ต้นโพใหญ่ต้นหนึ่งราวกับเป็นแสงจันทร์ที่สามารถจับต้องได้พลานเผือกชะงักฝีเท้าหอบหายใจด้วยความอ่อนล้าแต่สายตาไม่อาจจะละจากภาพเบื้องหน้าไปได้ท่ามกลางความเงียบสงัดนั้นปรากฏร่างของพระธุดงค์รูปหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้นผ้าใบเก่าๆท่ามกลางใบไม้ร่วงดวงตาของท่านปิดสนิทแล้วกับเข้าสมาธิอันลึกซึ้งสีหน้าสงบเยือกเย็นไม่หวั่นไหวต่อสรรพสิ่งทั้งปวงพลานเผือกรู้สึกว่าหัวใจทั้งดวงของตนนั้นอุ่นวาบเบาและสบายยังไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชีวิตเหมือนกับว่าได้พบกับที่พึ่งพิงเพียงหนึ่งเดียวในโลกที่กำลังพังทลายพลานเผือกจึงคุกเข่าลงแล้วกราบลงกับพื้น3 ครั้งโดยไม่เอื้อนเอ่ยวาจาใดๆในวินาทีนั้นเองพระธุดงค์ลืมตาขึ้นอย่างช้าๆดวงตาของท่านสงบเยือกเย็นเหมือนกับสายน้ำใต้ภูผาไม่มีคำถามไม่มีความแปลกใจมีเพียงความเข้าใจที่ลึกซึ้งสะท้อนออกมาโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเพื่อนของโยมกับโยมน่ะทำผิดป่าเลยเป็นเงื่อนไขให้อสูรป่าตนนั้นมันกระทำเช่นนั้นได้เสียงของท่านแผ่วเบาแต่ดังก้องในใจของพลานเผือกแล้วกับเสียงของระฆังใบใหญ่พลานเผือกเงยหน้าขึ้นด้วยดวงตาเบิกพลองเพราะความแปลกใจว่าทำไมพระรูปนี้ถึงสามารถล่วงรู้เรื่องราวของพลานเยือนได้ทั้งที่ตนยังไม่ได้เล่าให้ฟังเลยด้วยซ้ำพลานเผือกจึงรู้ได้ทันทีว่าท่านคือแสงสุดท้ายในความมืดที่ตนเฝ้าตามหลวงพ่อช่วยลูกช้างด้วยเถิดไอ้เยือนมันยังมีแม่ชราที่ต้องเลี้ยงดูนึกเสียว่าเอาบุญนะหลวงพ่อสำหรับอาตมาแล้วไม่ว่าบุญหรือบาปล้วนแต่เป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้ทั้งสิ้นเอาละพวกเรารีบไปช่วยเพื่อนของโยมกันเถอะแม้คำตอบของพระธุดงค์จะชวนให้พลานเผือกชะงนงุนงงทว่าผู้ใดมีปัญญาเห็นธรรมย่อมทราบได้ว่าพระภิกษุรูปนี้ต้องบรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งในหนทางของพระสัพพัญญูเจ้าแล้วแน่นอนเมื่อพระธุดงค์เหยียบย่างเข้าสู่เขตต้องห้ามของป่าเสียงจิ้งหรีดเลไลที่เคยร้องระงมก็ดับวูบคล้ายสรรพเสียงทั้งมวลล้วนพากันสงบเงียบเพื่อเฝ้าดูเหตุการณ์บางอย่างที่เหนือความเข้าใจเบื้องหน้าของท่านนั้นก็มีร่างของพลานเยือนนอนแน่นิ่งอยู่เนื้อชุ่มกายดวงหน้าซีดเซียวเหมือนกับความตายกำลังเข้าใกล้มาทุกขณะแล้วจู่ๆลมเย็นก็พัดวูบมาพร้อมกับเงาดำรูปร่างเลือนลางที่ลอยออกมาจากรากไม้บิดเกลียวแล้วกับงูหลบซ่อนอยู่ในความมืดแล้วเงานั้นก็เปล่งเสียงอันเยือกเย็นออกมาพระธุดงค์เหตุใดจึงมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของทางโลกพระธุดงค์ไม่ตอบในทันทีท่านเพียงยืนสงบนิ่งกลางความมืดนั้นสุดท้ายท่านจึงกล่าวออกมาช้าๆด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่นดังเสียงกังสดานแห่งความจริงธรรมทั้งหลายมิได้จำแนกแยกทางโลกกับทางธรรมเพราะสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นก็คือธรรมพูดจาอะไรไม่รู้เรื่องหลีกไปพ้นทางข้าแต่ทว่าร่างของผีป่านั้นกลับแผดเสียงคำรามกึกก้องต้นไม้โดยรอบสั่นไหวทันใดนั้นร่างอันใหญ่โตทว่าปราดเปรียวกระพุ่งเข้าหาพระธุดงค์ด้วยแรงอาฆาตแต่พระธุดงค์เพียงยกมือขึ้นพนมหลับตาลงเบาๆแสงสีทองก็เปล่งขึ้นมาจากกายของท่านมันไม่ร้อนแรงหากแต่กลับอบอุ่นและมั่นคงแล้วแสงนั้นก็ถูกฉายส่งไปยังผีป่าทำให้พลังแห่งความโกรธแค้นที่แผ่ซ่านออกมาจากผีป่าถูกกลืนหายเข้าไปทีละน้อยคล้ายหยดหมึกในน้ำใสทำให้ร่างของผีป่าเริ่มจางลงเหมือนกับหมอกยามเช้าที่ค่อยๆกระจายหายไปตามสายลมในที่สุดเมื่อแสงสีทองส่องสว่างขึ้นมาเต็มที่ร่างของผีป่าก็หายไปจนหมดสิ้น
ไม่มีการแผ่เสียงคำรามหรือแม้แต่พลังที่อันตรายใดๆเหลืออยู่โยมนำสมุนไพรนี้ไปรักษาเพื่อนนะแล้วเพื่อนของโยมจะหายเป็นปกติพูดจบพระธุดงค์ก็เดินหายลับเข้าไปในป่าลึกส่วนพรานเยือนที่ได้กินสมุนไพรของพระธุดงค์ไปก็หายเป็นปลิดทิ้งราวกับปาฏิหาริย์จากนั้นทั้งสองก็สาบานว่าจะเลิกเข้าป่าล่าสัตว์หันไปทำสัมมาอาชีพอย่างอื่นและจะไม่มีวันกลับเข้ามาที่โป่งเดือดแห่งนี้อีกตลอดไปกลางดึกคืนหนึ่งที่ฝนเทกระหน่ำฟ้าลั่นแผ่เป็นวงกว้างพร้อมกับเสียงฟ้าผ่าที่สั่นสะเทือนทุกสิ่งชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางความมืดสลัวมือของเขากำจอบแน่นร่างกายเลอะเทอะจากการขุดดินเป็นหลุมลึกขนาดใหญ่ชายคนนั้นรีบทำมันอย่างเร่งรีบเพราะรู้ดีว่าหากทำไม่สำเร็จภายในคืนนี้เขาก็จะไม่มีทางหนีรอดจากสิ่งที่เขาก่อขึ้นมาได้พี่ขอโทษนะดาพี่ไม่ได้ตั้งใจแต่ในขณะที่ชายคนนั้นกำลังเอาดินกลบร่างไร้วิญญาณอย่างเร่งรีบอยู่จู่ๆดวงตาของหญิงสาวก็พลันลืมขึ้นมาเธอสูดหายใจลึกด้วยความทรมานพยายามที่จะร้องขอความช่วยเหลือด้วยริมฝีปากที่สั่นระลิกดายังไม่ตายแต่แทนที่ชายหนุ่มจะรีบช่วยดาออกมาจากหลุมเขากลับเร่งมือโยนดินลงไปอีกทำให้ร่างนั้นถูกฝังทั้งเป็นภายใต้ต้นตะเคียนทองอันมืดมิดแต่ทว่าชายคนนั้นก็ยังไม่วางใจจึงได้นำตะปูสังขวานอนตอกลงไปบนต้นตะเคียนทองเพื่อเป็นการสะกดวิญญาณแค้นของดาเอาไว้สุดท้ายดาก็กลายเป็นผู้สาบสูญจนผู้คนต่างค่อยๆลืมเรื่องของเธอไปแล้วการเวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยมาหลายสิบปีจนกระทั่งวันที่มนต์สะกดเริ่มคลายลงจึงทำให้วิญญาณอาฆาตของดานั้นหลุดออกมาจากการจองจำและในคืนนี้เองเรื่องราวอันน่าขนลุกก็ได้เริ่มขึ้นครับหาเถอะนัดกับเพื่อนที่ระยองดันไปละนองเลยน้องนั่งกินเหล้าอยู่คนเดียวโอ้ยดันมาปวดฉี่อะไรตอนนี้วะไม่ไหวละตรงนี้ละชายขี้เมามองเห็นพุ่มไม้ตรงหน้าจึงรีบเดินปลีเข้าไปปลดทุกข์ทำให้ไม่ทันสังเกตบริเวณโดยรอบให้ดีว่าตรงที่ตนยืนปลดทุกข์อยู่นั้นดันเป็นต้นตะเคียนทองต้นใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ทันใดนั้นหมาก็หอนขึ้นมาในทันทีหมาหอนเหรอนึกว่าข้าจะกลัวละสิผีเผลอที่ไหนมันไม่มีหรอกจริงไหมจ้าน้องสาวชายเมาเหล้าหันไปคุยกับหญิงสาวคนหนึ่งที่จู่ๆก็ปรากฏกายขึ้นมาข้างๆตนแต่พอเห็นสภาพร่างที่เปลอะเลอะไปด้วยเศษดินผิวกายราวกับซากศพดวงตาแดงฉานทะมึงทึงกำลังจ้องมาที่ตนแม้สมองจะประมวลผลช้าไป5 วินาทีเพราะความเมาแต่เมื่อรู้ตัวแล้วว่าที่ตนเห็นนั้นไม่ใช่คนอะดรีนาลีนก็หลั่งออกมาเพราะความกลัวทำให้อาการเมานั้นสร้างขึ้นมาในทันใดเฮ้ยผีหลอกเขาตะโกนเสียงดังก้องขาทั้งสองข้างขยับไปข้างหน้าแต่กลับเหมือนเคลื่อนที่ในน้ำก้าวไปแล้วกลับรู้สึกเหมือนกับถูกดึงกลับจากบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้อย่าเข้ามานะเว้ยกูมีพระนะนี่สมเด็จหลวงพ่อแย้ม888รุ่นแรกไม่เพียงแต่ผีตนนี้จะไม่หวาดกลัวหากยังจ้องเขม็งมาที่ชายขี้เมาพร้อมกับกรีดร้องลั่นด้วยความเครียดแค้นทว่าชายขี้เมาก็ไม่คิดที่จะอยู่ฟังแม้แต่วินาทีเดียวเขากลับหันหลังใส่เกียร์ม้าวิ่งหนีสุดฝีเท้าราวกับชีวิตแขวนเอาไว้อยู่บนเส้นได้กูไม่อยู่แล้วเว้ยอย่ามาหลอกมาล้อนกันเลยหลายวันต่อมาข่าวลือเรื่องผีนางตะเคียนออกอาละวาดก็แพร่สะพัดไปทั่ว
เพราะไม่ใช่เพียงชายขี้เมาคนนั้นที่โดนหลอกแต่ยังมีชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาในยามค่ำคืนโดนหลอกด้วยเช่นเดียวกันชาวบ้านจึงพร้อมใจกันมอบหมายให้ทิดอำไปปรึกษากับหลวงลุงที่วัดว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรเพราะอย่างไรเสียทิดอำก็เป็นมัคคทายกวัดมานานจนใครๆต่างให้ความนับถือหลวงลุงครับชาวบ้านมอบหมายให้ผมมาปรึกษาหลวงลุงว่าจะทำอย่างไรกันดีเรื่องที่มีผีนางตะเคียนออกมาอาละวาดเฮ้ยอาตมาเป็นสงฆ์จะให้ไปยุ่งเรื่องทางโลกได้อย่างไรแต่จะปล่อยให้ชาวบ้านเผชิญปัญหาอยู่ฝ่ายเดียวอาตมาก็ไม่สบายใจทิดอ่ำเห็นว่าอาตมาควรทำอย่างไรดีนั่นน่ะสิครับหลวงลุงต้นตะเคียนนั่นก็อยู่มาตั้งนานไม่เห็นมันจะมีอะไรทำไมอยู่ดีๆถึงมีผีออกมาอาละวาดเอางี้เดี๋ยวผมจะไปเชิญอาจารย์ขมังเวทมาจัดการดีกว่าชาวบ้านเขาจะได้สบายใจกันเอาแบบนั้นก็ได้อาตมาฝากเป็นธุระให้ด้วยนะทิดอำในขณะที่ทิดอำก้าวเท้าออกจากวัดสีหน้าและแววตาของเขากลับแปรเปลี่ยนไปอย่างฉับพลันจากความอ่อนโยนกลายเป็นความเหี้ยมเกรียมราวกับเป็นคนละคนกับเมื่อครู่ในค่ำคืนเดือนหงายที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งแต่บรรยากาศกลับเย็นเยือกผิดปกติลมเอื่อยๆพัดยอดหญ้าให้เอ็นไหวเหมือนมีบางอย่างกำลังแฝงตัวอยู่ในความเงียบเสียงหลีดลิงเลไลเงียบลงเมื่อทิดอำเหยียบย่างเข้าสู่เขตป่าช้าในทุกฝีก้าวที่ย่ำลงไปบนใบไม้แห้งนั้นจะเกิดเสียงดังแกล้กลากแล้วกับเสียงสะกิดของวิญญาณทันในนั้นจู่ๆก็มีเด็กคนหนึ่งยืนขวางทางทิดอำอยู่พ่อสั่งฉันให้มารอบอกว่าจะมีคนมาหาเจ้าเป็นกุมารหรือ ใช่แล้วจ้ะฉันเป็นกุมารที่พ่อฉันเลี้ยงเอาไว้อาจารย์ทมนี่ของจริงยังไม่ต้องสงสัยถึงขนาดเสกกุมารออกมาให้เห็นเป็นตัวเป็นตนได้ช่างเข้มขลังสมคำล่ำลือจริงๆหลังจากนั้นไม่นานทิดอำก็เดินมาถึงกระท่อมหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางความมืดบ้านหลังนั้นดูเก่าซ่อมซ่อหลังคามุงด้วยใบจากผนังไม้ซีดเก่าบางแผ่นนั้นถึงกับดูออกว่าทำมาจากไม้ฝาโลงที่หน้าต่างมีแสงจากตะเกียงน้ำมันส่องลอดออกมาทำให้เห็นเงาตะคุ่มอยู่ภายในทิดอ่ำสูดหายใจเข้าลึกก่อนจะเดินเข้าไปใกล้แล้วเคาะประตู3 ครั้งตามมาด้วยเสียงเอี๊ยดเบาๆตามภาษาของประตูที่ไม่เคยได้หยอดน้ำมันเมื่อประตูเปิดออกก็เผยให้เห็นร่างของชายชราตัวผอมผิวขาวซีดผมยาวไว้หนวดเขาลุงลังแต่ทว่าในดวงตานั้นกลับดำคลับเป็นสีเหล็กแสดงถึงพลังอำนาจจิตอันแน่วแน่มาช้าจังนะทิดอำอาจารย์รู้ได้ยังไงว่าฉันจะมาถ้าเรื่องแค่นี้ไม่รู้ก็มาเป็นครูบาอาจารย์ไม่ได้หรอกเอ้ามีเรื่องอะไรก็ว่ามาอ้าวอาจารย์ที่แบบนี้ทำไมไม่รู้ล่ะว่าฉันมาหาน่ะเพราะมีธุระอะไรเฮ้ยไอ้ทิดอำถ้าข้ารู้ขนาดนั้นป่านนี้คงกลายเป็นเศรษฐีรวยหวยรวยหุ้นไปแล้วไม่มาเป็นอาจารย์จนๆแบบนี้หรอกมีอะไรก็รีบๆเล่ามาเร็วๆเข้าอย่าลี้ล่ายมากจากนั้นทิดอำก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้กับอาจารย์ทมฟังเกี่ยวกับเรื่องของผีนางตะเคียนที่ออกมาอาละวาดให้ชาวบ้านได้หวาดกลัวกันในช่วงนี้ฟังจากที่เองเล่ามานั้นข้าก็ว่ามันแปลกๆอยู่เอาว่าเราไปดูกันให้เห็นด้วยตากันดีกว่าเดี๋ยวเองไปจะเตรียมข้าวของตามนี้ให้ข้าที่เหลือในคืนเดือนนับวันพรุ่งนี้ข้าจะไปเจอกับมันเองแล้วในคืนเดือนดับก็มาถึงสายลมเย็นเฉียบพัดวิวผ่านใบไม้ที่สั่นไหวเหมือนกำลังกระซิบกระซาบกันอย่างมีชีวิตจากนั้นก็ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าอันหนักแน่นของอาจารย์ทมที่ย่างเข้ามายังลานว่างใต้ต้นตะเคียนทองต้นใหญ่กลางลานนั้นล้อมไว้ด้วยสายสิญจน์สีขาว
ขึงเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมพร้อมกับเสาไม้ไผ่ปักไว้เป็นเสาเขตและภายในสายสิญจน์นั้นก็มีทิศอำนั่งรออยู่ก่อนแล้วเฮ้ยอาจารย์มาสักทีฉันรออยู่ตรงนี้คนเดียวมันวังเวงนะอาจารย์เอ็งไม่ต้องกลัวไปหรอกสายสิญจน์ของข้าผีตัวไหนก็เข้ามาไม่ได้เอาเริ่มทำพิธีกันเลยดีกว่าข้าจะได้รีบกลับไปดูลิเวอร์พูลฉลองแชมป์จากนั้นอาจารย์ทมก็ปักธูปลงไปพร้อมกับกำหนดจิตให้เป็นสมาธิแล้วก็บรรจงสวดคาถาเขมรที่ตนได้ร่ำเรียนมาทันใดนั้นแรงลมแปลกประหลาดก็โบกพัดวนเข้ามาในลานตามมาด้วยเสียงเหมือนผู้หญิงร้องคลางต่ำๆดังมาจากใต้ดินพื้นดินรอบโคนต้นเริ่มสั่นสะเทือนเบาๆแล้วกลุ่มหมอกสีเขียวจางๆก็ลอยออกมาจากรอยแยกที่โคนต้นเสียงหมาหอนดังมาไม่ขาดสายจากนั้นอาจารย์ทมก็ลืมตาพร้อมกับเงยหน้ามองขึ้นมาช้าๆพลางพูดเสียงหนักว่าจงออกมาอีผีนางตะเคียนทันใดนั้นก็มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นมาแต่ร่างนั้นกลับเป็นร่างที่เหลือแต่หัวกะโหลกพร้อมกับเครื่องในลอยไปลอยมาเฮ้ยนั่นมันกระสือนี่ข้าท่องคาถาผิดหรือนี่แต่ไหนๆก็มาแล้วปลาเป็นของแถมให้ก็แล้วกันฮ่าไอ้จุกจัดการมัน พ่อฉันไม่ได้ชื่อจุกแล้ว ต่อไปให้พ่อเรียกฉันว่า ทุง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 ซาอูล่ะจะทุ่งจะเทิงอะไรก็รีบๆไปจัดการเถอะแสงกระสือมันแยงตาข้าเหลือเกินแม่มันน่าจะไปแขวนแทนไฟกิ่งหลังบ้านซะจริงๆแล้วกุมารทองก็เปลี่ยนไปเป็นโหมดต่อสู้ในทันทีตามคำสั่งของผู้เป็นพ่อในตอนนี้ดวงตาของกุมารคมเข้มไร้แววเล่นจ้องมองอีกฝ่ายอย่างวางเฉยเหมือนกับเด็กที่เคยเห็นความตายมานับครั้งไม่ถ้วนจากนั้นกระสือก็ลอยพุ่งไปข้างหน้าในเสี้ยววินาทีทิ้งรอยควันดำจางๆไว้กลางอากาศปากที่อ้ากว้างเผยเห็นฟันซี่แหลมทีดังไม่มีดนับร้อยเครื่องในตวัดเหมือนงูสะบัดหางด้วยโทสะหวังพุ่งทะลวงร่างของกุมารให้แหลกละเอียดทำได้แค่นี้เองเหรอไอ้กระสือชั้นต่ำจากนั้นกุมารทองก็ยกมือขึ้นเพียงนิดเดียวไม่มีคำพูดไม่มีคาถาไม่มีเสียงประกาศศักดาใดๆมีเพียงแรงพลังบางอย่างที่กดทับอากาศรอบๆจนเงียบงันจู่ๆร่างของกระสือก็เริ่มบิดเบี้ยวไม่ถึง10 วินาทีกระสือก็กลายเป็นเพียงฝุ่นที่ปลิวว่อนไปกับลมทันใดนั้นก็มีแรงอาฆาตอันรุนแรงแผ่ออกมาจากพื้นดินใต้ต้นตะเคียนพร้อมกับมีร่างของผีนางหนึ่งผุดขึ้นมามันจ้องมองมาทางกุมารด้วยแววตาแดงกล่ำทำให้กุมารทองต้องรีบหลบไปเพราะไม่อาจสู้แรงพยาบาทอันรุนแรงนั้นได้พ่อจ๋าทุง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 ซาอูล่ะไปก่อนนะลายนี้สู้ไม่ได้จริงๆจ้าอะไรกันวะบทจะไปก็ไปไอ้นี่เลี้ยงเสียน้ำแดงจริงๆเอามีอะไรก็ว่ามาทำไมถึงออกมาอาละวาดให้ชาวบ้านชาวช่องเขาหวาดกลัวอาจารย์อย่าไปคุยกับมันและรีบฆ่ามันเลยอาจารย์ทิดอ่ำพยายามให้อาจารย์ทมกำจัดวิญญาณเฮี้ยนนี้ในทันทีเหมือนกับไม่ต้องการให้การต่อสู้ในครั้งนี้ยืดเยื้อซึ่งผิดกับนิสัยที่มักจะแสดงออกมาว่าตนเองนั้นมีเมตตาเฮ้ยไม่ได้สงครามทั้งหมดจบลงที่การทูตถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องข้าถึงจะใช้ไม้แข็งแต่แปลกมากทำไมวิญญาณดวงนี้ถึงได้อาฆาตแรงนักอาจารย์ทมจึงสำรวมจิตนั่งทางในดูวิญญาณดวงนี้ถูกสะกดเอาไว้อยู่
แม้ว่ามนต์สะกดนั้นจะเริ่มคลายแล้วแต่ก็ยังคงมีพลังทำให้ดวงวิญญาณนั้นไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ถูกสะกดอยู่งั้นหรือเดี๋ยวข้าจะคลายมนต์สะกดให้เองในขณะที่อาจารย์ธมกำลังนั่งท่องมนต์เพื่อคลายสะกดอยู่นั้นจู่ๆก็มีเสียงปืนดังก้องขึ้นมา1 นัดแล้วร่างของอาจารย์ธมก็กระเด็นไปตามแรงกระสุนจนนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนั้นอาจารย์ธมใครยิงเสียงปืนดังขึ้นมาอีก1 นัดส่งให้ร่างของทิดอำล้มลงไปด้วยเช่นเดียวกันแล้วร่างในเงามืดผู้ที่ยิงปืนนั้นก็ค่อยๆเผยตัวออกมาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าจบสิ้นกันสักทีเท่านี้ก็ไม่มีใครรู้เรื่องข้าแล้วต่อไปก็เหลือแค่สะกดนางดาเอาไว้เหมือนเดิมแต่ทว่าก่อนที่อาจารย์ธมจะโดนยิงล่วงลงไปนั้นมนต์สะกดก็ได้คลายไปหมดแล้วทำให้ผีนางดาที่ชาวบ้านคิดกันว่าเป็นผีนางตะเคียนกลับมามีฤทธิ์เต็มที่ทันใดนั้นผีนางดาก็จ้องเขม็งด้วยดวงตาแดงฉานไปที่พระชรารูปนั้นเหมือนกับฐานไฟที่ไม่เคยมอดดับผีนางดาตะโกนด้วยความเครียดแค้นพร้อมกับทะยานเข้ามาบีบคอพระชราด้วยแรงแค้นที่สะสมมาเนิ่นนานนี้ไม่ว่าจะเป็นคาถาสะกดใดๆล้วนไม่มีความหมายทั้งสิ้นปล่อยกูเป็นพระนะนอกจากผีนางดาจะไม่ยอมปล่อยแล้วกับเค้นแรงใส่เข้าไปอีกทำให้พระที่ชราภาพในตาเลือกลอยใกล้ขาดอากาศหายใจเต็มที่แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงสวดคาถาเขมรดังก้องขึ้นมาทำให้ผีนางดาจำต้องหยุดมือลงเพราะพลังจิตที่ท่องคาถานั้นเหนือกว่าแรงแค้นของตนอย่างท่านน่ะข้าจัดการเป็นพระไปแล้วตอนนี้ก็เป็นได้แค่คนแก่เอาผ้าเหลืองมาห่มก็เท่านั้นทิดอำอาจารย์ธมเป็นไม่ได้ยังไงก็ถูกฆ่ายิงไปแล้วกระสุนแค่นั้นทำอะไรพวกผมไม่ได้หรอกเพราะตะกรุดของอาจารย์ธมน่ะเหนียวซะยิ่งกว่านี่อีกส่วนท่านก็เตรียมตัวรับผลของกรรมในคุกต่อได้เลยอย่าบอกนะว่าถูกต้องผมก็คือทิศสายลับที่แฝงตัวมาสืบคดีในหมู่บ้านนี้นานแล้วและทั้งหมดก็คือแผนที่ผมเตรียมมาไว้ล่อให้ท่านออกมายังไงเล่าไปคุยต่อกันที่โรงพักอาจารย์ธมที่เหลือก็ฝากด้วยนะครับรับทราบปฏิบัติครับผมแล้วอาจารย์ธมก็เจรจาต่อรองกับผีนางดาอยู่นานจนเธอยอมสยบหลังจากนั้นชาวบ้านจึงพากันตั้งศาลเพียงตาขึ้นมาและนำเครื่องเส้นไปบูชาไม่น้อยจนผู้ที่ไปกราบไหว้ได้โชคกันไปตามๆกันจนในที่สุดก็กลายมาเป็นศาลเจ้าแม่นางตะเคียนที่ผู้คนต่างให้ความเคารพนับถือในคืนหนึ่งที่ลมพัดผ่านอย่างเงียบๆณกลางป่าแห่งหนึ่งมีพระธุดงค์ชรากำลังนั่งเทศนาธรรมให้กับลูกศิษย์ทั้ง2 รูปฟังพระธุดงค์รูปนั้นเป็นพระผู้มีความรู้และประสบการณ์มากมายท่านเคยเดินทางไปทั่วทุกหนทุกแห่งเพื่อเผยแพร่พระธรรมคำสอนของท่านนั้นทรงพลังและลึกซึ้งทุกคำพูดของท่านล้วนมีอำนาจในการทำให้จิตใจของผู้ฟังนั้นสงบเย็นและมั่นคงลูกศิษย์รูปแรกเป็นพระวัย25 ปีมีชื่อว่าพระวุฒิท่านเป็นคนที่มีจิตใจแน่วแน่ในธรรมท่านจึงตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างหนักหน่วงและหวังที่จะบรรลุธรรมสูงสุดในเร็ววันแต่ไม่ว่าจะเพิ่มความเพียงใดอดหลับอดนอนพิจารณาธรรมแค่ไหนท่านก็ยังรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมของท่านนั้นยังไม่สามารถเข้าถึงจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งได้ส่วนลูกศิษย์อีกรูปหนึ่งเป็นเพียงสามเณรวัย9 ขวบชื่อว่าเนนพงษ์ท่านเป็นเด็กที่มีจิตใจบริสุทธิ์และความสงบเย็นแม้ยังไม่เข้าใจถึงการปฏิบัติธรรมทั้งหมดเพราะยังผ่านเรื่องราวทางโลกมาน้อยแต่ท่านก็มีใจรักในการปฏิบัติมาตั้งแต่เล็กๆกระทั่งบิดามารดานำมาบวชเรียนกับพระธุดงค์ชราที่เป็นตาแท้ๆของสามเณรจนกระทั่งได้ติดตามตาของตน
ออกมาธุดงค์ในครั้งนี้ด้วยเอาละนะวันนี้หลวงตาจะสอนกรรมฐานชื่อว่าอานาปานสติก็คือการมีความระลึกรู้ตัวในลมหายใจเข้าออกลองทำตามดูนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธในคืนนั้นขณะที่พระธุดงค์ชรากำลังเทศนาธรรมเนนพงก็ท่องบทสวดเบาๆตามที่พระธุดงค์แนะนำแต่ทันใดนั้นจิตของท่านก็เริ่มรวมเข้าเป็นสมาธิอย่างประหลาดลมหายใจที่เคยเข้าออกค่อยๆเบาลงจนกระทั่งดับสนิทไปความรู้สึกของสามเณรดูเหมือนว่าจะหลุดออกจากร่างกายไปในห้วงลึกแห่งความเงียบสงบแล้วจู่ๆจิตของเนนพงก็เริ่มมุ่งเข้าสู่จักระที่6หรือว่าดวงตาที่3ที่ตั้งอยู่ระหว่างคิ้วทั้งสองในตอนนี้ที่กลางหน้าผากของท่านคล้ายกับมีแสงสว่างเล็กๆเท่ารูเข็มแล้วแสงสว่างนั้นก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในความรู้สึกของเนนพงมันเหมือนกับดวงตาจริงๆพุดอยู่กลางหน้าผากในที่สุดดวงตาที่3ของท่านก็ได้เปิดขึ้นตาที่3เปิดแล้วขณะเดียวกันพระวุฒิที่นั่งอยู่ใกล้ๆเห็นเนนพงอุทานออกมาก็รู้ได้ทันทีว่าเนนคงได้คุณวิเศษอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแน่จึงเกิดความรู้สึกอิจฉาสามเณรพงว่าทำไมเด็กน้อยที่เพิ่งบวชได้ไม่นานถึงมีพลังพิเศษในตัวในขณะที่ตนนั้นก็ปฏิบัติมาอย่างยาวนานแต่กลับยังไม่สามารถเข้าถึงสิ่งที่เนนพงสามารถสัมผัสได้ไม่ยุติธรรมเราปฏิบัติมาก่อนทำไมถึงทำไม่สำเร็จพระวุฒิได้แต่คิดอยู่ในใจอีกทั้งยังรีบเก็บสีหน้าของความอิจฉานี้กลับไปและซ่อนเอาไว้ให้ลึกที่สุดในเช้าวันหนึ่งขณะที่หมอกบางยังคลุมไหล่เขาพระชราเดินมาหาพระวุฒิเพื่อขอให้ช่วยไปเก็บสมุนไพรในป่าละแวกนี้วุฒิเอ๋ยวันนี้หลวงตาขอให้ไปช่วยหาสมุนไพรหน่อยนะเจ้าคงจำต้นเทียนหอมได้ใช่ไหมมันขึ้นอยู่แถวหุบเขาทางตะวันตกเดินลึกเข้าไปอีกหน่อยแต่ระวังทางลื่นล่ะพระวุฒิรับคำด้วยความเคารพพร้อมสะพายย่ามผ้าใบเก่ามุ่งหน้าสู่ป่าทึบทางตะวันตกขณะเดินลึกเข้าไปในป่ากลิ่นของใบไม้เปียกฝนและเสียงนกป่าทำให้จิตของพระวุฒินั้นสงบลงอย่างน่าประหลาดจึงเผลอปล่อยใจให้ไหลไปตามสภาพแวดล้อมของผืนป่าจนกระทั่งมารู้ตัวอีกทีท่านก็หลุดออกมาจากเส้นทางที่คุ้นเคยแล้วสวยแล้วเราหลงป่าหรือนี่พระวุฒิมองไปรอบๆก็พบแต่พุ่มไม้หนาทึบจึงพยายามเดินทางกลับไปทางเก่าที่ตนเองเดินผ่านมาแต่ทว่ายิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่กลับยิ่งหลงเข้าไปในป่าเรื่อยๆในตอนนี้ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็เจอแต่ต้นไม้ที่ดูเหมือนกันไปหมดตอนนี้เองที่พระธุดงค์ชราเริ่มผิดสังเกตเพราะพระวุฒินั้นได้หายไปนานผิดปกติส่วนสามเณรพงษ์เองก็เห็นท่าไม่ดีเช่นกันจึงรีบสำรวมจิตไปที่ตาที่3แล้วก็เห็นภาพของพระวุฒิกำลังเดินหลงป่าอยู่จึงรีบออกจากสมาธิแล้วก็บอกกับหลวงตาว่าหลวงตาครับหลวงพี่หลงป่าอยู่ทางนั้นหลวงตาจึงหันไปทางที่สามเณรพงษ์ชี้ไปแล้วท่านก็ใช้ญาณจิตของท่านเพ่งดูก็ถึงกับต้องตกใจเพราะป่าที่พระวุฒิหลงไปนั้นมันถูกซ้อนทับอยู่ในมิติบางอย่างที่น่ากลัวและทรงพลังเป็นอย่างมากไม่ได้การแล้วเนนเจ้าวุฒิกำลังตกอยู่ในอันตรายในขณะที่พระวุฒิเดินเข้าป่าลึกไปเรื่อยๆบรรยากาศของป่าก็เริ่มเปลี่ยนไปจากป่าที่เคยพอมีแสงอาทิตย์ลอดผ่านบัดนี้กลับกลายเป็นป่าที่มืดทึบดูอึดอัดและเงียบสงบจนน่ากลัวทันใดนั้นพระวุฒิก็ได้ยินเสียงเรียกเบาๆแต่กลับเหมือนดังก้องสะท้อนอยู่ในจิตทางนี้มาทางนี้พระวุฒิรีบหันขวับไปตามเสียงเรียกนั้น
แต่สิ่งที่เห็นกลับมีเพียงป่ารกทึบเช่นเดิมไม่มีร่องรอยของทางเดินหรือผู้ใดทั้งสิ้นพระวุฒิจึงพยายามตั้งใจฟังอีกครั้งก็ปรากฏว่าเสียงเรียกนั้นกลับยิ่งดังก้องอยู่ในใจของท่านในห้วงขณะนั้นพระวุฒิไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเชื่อว่าเสียงนั้นอาจเป็นเทวดาหรือเจ้าแห่งพงไพรที่มาโปรดให้ท่านนั้นพ้นจากการหลงทางในป่าท่านจึงตั้งจิตมั่นแล้วก้าวเดินตามเสียงนั้นไปอย่างเงียบๆในตอนนี้ที่ด้านหน้าของท่านมีพุ่มไม้หนาทึบขึ้นอยู่แต่เสียงเรียกก็ยังคงดังก้องตลอดเวลาพระวุฒิจึงตัดสินใจเดินเข้าไปทางพุ่มไม้นั้นจนกระทั่งเมื่อแหวกผ่านแนวพุ่มไม้สุดท้ายร่างของพระวุฒิก็หลุดเข้ามาสู่ลานโล่งกลางป่าที่ปรากฏขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์และตรงหน้าท่านก็คือศาลเจ้าโบราณแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่อย่างเงียบงันนี่มันเมืองโบราณอะไรกันภายในศาลมีเพียงแสงแดดที่ลอดผ่านช่องไม้สาดส่องลงมาบนรูปปั้นหินสีดำขนาดเท่าคนจริงรูปปั้นนั้นมีลักษณะเหมือนกับอสุรกายมีปีกดวงตาสีแดงของรูปปั้นส่องแสงสว่างออกมาอย่างน่าประหลาดพร้อมกับมีเสียงเรียกขึ้นมาว่าเจ้ามาพบกับข้าชะตาคงกำหนดให้เจ้าคือผู้ที่ถูกเลือกพระวุฒิยืนนิ่งหายใจชะงักไปครู่หนึ่งจู่ๆก็เหมือนกับมีพลังงานบางอย่างกดทับลงมาที่ไหล่ของท่านจนทำให้ท่านนั้นต้องคุกเข่าลงไปกราบด้วยความเคารพอย่างไม่สามารถบังคับได้และในจังหวะที่หน้าผากแตะพื้นเสียงกระซิบแผ่วเบาราวกับลมพัดก็ดังขึ้นในหูจงมาเป็นศิษย์ของข้าแล้วเจ้าจะได้ดังใจสมปรารถนาทุกอย่างท่านเป็นใคร ข้าน่ะเหรอก็คือจิตวิญญาณของครูลูกที่บำเพ็ญเพียรจนกลายเป็นวิญญาณอมตะอย่างไงเล่าหากใครกราบบูชาข้ามันผู้นั้นก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามแต่ใจมันต้องการก่อนอื่นเลยสิ่งที่เจ้ากำลังฝึกอยู่น่ะมันไม่ได้ผลหรอกเจ้าอยากได้ฤทธิ์ใช่ไหมข้าจะบันดาลให้ทันใดนั้นเองร่างของพระวุฒิก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรงแล้วกับถูกกระชากด้วยพลังบางอย่างที่มองไม่เห็นพลังงานดิบเถื่อนมหาศาลได้ไหลทะลักเข้าสู่ร่างของท่านโดยไม่ทันรู้ตัวความปวดรวดร้าวแล่นผ่านไปทั่วเส้นประสาทจนศีรษะแทบจะระเบิดด้วยความทรมานแต่ความเจ็บปวดนั้นกลับจางหายไปอย่างรวดเร็วราวกับว่าถูกกลืนไปในเงามืดเมื่อทุกอย่างสงบลงใบหน้าของพระวุฒิก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแววตาที่เคยสงบนิ่งของพระวุฒิกลับถูกแทนที่ด้วยแววตาแห่งความเย่อหยิ่งริมฝีปากแย้มยิ้มเย็นเยียบอย่างผู้ล่วงรู้ความลับแห่งพลังอำนาจอันลึกล้ำและที่น่าตื่นตะลึงที่สุดก็คือดวงตาดวงหนึ่งที่ปรากฏขึ้นกลางวางคิ้วดวงตานั้นเบิกกว้างไม่กระพริบสีคล้ำขุ่นมัวราวกับบ่อน้ำเน่ามันไม่เพียงแต่หน้าขยะแขยงแต่ยังเต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัวอย่างที่ไม่มีมนุษย์ใดควรมีอยู่บนล่าง นี่ยังไงล่ะตาที่สามที่เจ้าอยากได้ ภายในป่าลึกลมเย็นหอบกลิ่นดินเปียกโชยผ่านยอดไม้เสียงหลีดเลไลขับกล่อมความเงียบของพงไพรท่ามกลางหมอกที่ลอยอยู่บางเบาพระธุดงค์ชราเดินนำหน้าเนนพงอยู่บนทางดินแคบที่เลี้ยวรถไปตามแนวเขาใบหน้าของท่านนั้นสงบนิ่งไม่หวั่นไหวทันใดนั้นกลิ่นธูปหอมแปลกประหลาดก็ลอยมากระทบจมูกพร้อมกับลมเย็นผิดธรรมชาติที่พัดสวนขึ้นมาจากเบื้องล่างทันใดนั้นเนนพงก็หยุดชะงักลงพร้อมกับมองไปข้างหน้าด้วยดวงตาเบิกโพลงเพราะว่ากลางทางเดินนั้นปรากฏร่างของชายชราคนหนึ่งนุ่งขาวห่มขาวยืนขวางทางอยู่ไม่ต้องตกใจไปหรอกเนนท่านเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะชายชราในชุดขาวเงยหน้าขึ้น
เผยใบหน้าที่เหมือนแฝงด้วยอายุหลายร้อยปี ดวงตาขุ่นมัวแต่เปล่งแสงเรืองรองราวกับเปลวไฟใต้ผิวน้ำพระคุณเจ้าอย่าไปต่อเลยปอบคุรุตนนั้นน่ะมันร้ายมากจะเอาชีวิตไปทิ้งกันซักเปล่าๆลูกศิษย์ของอาตมากำลังตกที่นั่งลำบากจะให้อาตมานิ่งเฉยอยู่คงจะไม่ได้พระลูกนั้นน่ะหรือสายไปแล้วล่ะท่านเขากลายเป็นของมันไปแล้วแต่เมื่อเจ้าที่ได้มองเข้าไปในดวงตาของพระธุดงค์และสามเณรที่ไม่ได้แสดงสีหน้าวิตกกังวลแต่อย่างใดจึงหยุดคิดสักพักก่อนที่จะบอกกับพระชราว่าจิตของท่านทั้งสองนั้นแน่วแน่ยิ่งนักเช่นนั้นไปเถิดข้าจะเปิดม่านการให้แต่ขอเตือนหากใจท่านไม่ยึดมั่นในคุณธรรมเพียงพอก็จะตกเป็นทาสของมันในที่สุดแล้วเบื้องหน้าของทั้งสองก็ปรากฏม่านแสงขึ้นมาเมื่อมองเข้าไปภายในนั้นก็เห็นศาลเจ้าเก่าๆพร้อมกับเงาของรูปปั้นสีดำทะมึนตั้งอยู่เมื่อพระธุดงค์ชราก้าวเท้าเข้าไปในลานศาลเจ้าต้องสาปเพียงลมหายใจแรกที่กายท่านสัมผัสกับพื้นธาตุของมิติอาถรรพ์นั้นพลังงานมืดของปอบบรรพการก็แผ่ออกมาแล้วกับคลื่นมรณะพัดซัดเข้าใส่ท่านลาวกับพายุใต้พิภพพระธุดงค์ชราสุดลงทันทีเลือดสีดำคล้ำทะลักออกจากปากดวงตาแดงกล่ำเพราะเส้นเลือดแตกกระจายจากภายในท่านพยายามตั้งสติแต่กายที่ชราภาพก็ไม่อาจต้านพลังจิตมืดนั้นได้หลวงตาเนนพงร้องลั่นด้วยเสียงสั่นพร้อมกับรีบวิ่งเข้าไปหมายจะประคองร่างของหลวงตาขึ้นมาแต่ยังไม่ทันถึงตัวก็ถูกร่างของพระวุฒิขวางเอาไว้จะไปไหนล่ะเนนเรามาลองวิชากันก่อนดีกว่าว่าตาที่สามของข้าหรือว่าของเจ้าใครจะเหนือกว่ากันร่างของพระวุฒิในยามนี้ไม่ใช่พระวุฒิที่เนนพงรู้จักอีกต่อไปดวงตาแท้สองข้างยังคงมีแววของคนแต่ดวงตาที่สามกลางหน้าผากกลับหมุนวนและเปล่งแสงขุ่นคล้ำแล้วกับกำลังจะดูดกลืนวิญญาณส่วนเนนพงก็กัดฟันแน่นร่างเล็กๆของท่านสั่นเพราะความกลัวแต่ลมหายใจเข้าออกกลับนิ่งอย่างมีสติทำให้ดวงจิตเริ่มรวมเข้าไปในจักระที่6อีกครั้งมันต้องแบบนี้สิเนนพร้อมแล้วก็เข้ามาเลยแต่ทันใดนั้นจู่ๆเนนพงก็นั่งลงขัดสมาธิจิตที่เคยไหลไปรวมในจักระที่6ถูกถอนออกไปทำให้ตาที่3ที่เคยเปิดไว้ปิดลงจากนั้นเนนพงก็เริ่มท่องบทสวดที่คุ้นเคยเสียงสวดของเนนพงไม่เพียงแต่สั่นสะเทือนอากาศรอบตัวแต่มันยังสั่นไหวถึงกลางจิตของพระวุฒิใบหน้าที่เคยเย้ยหยันเริ่มนิ่งค้างความเจ็บปวดแล่นวาบเข้ากลางหน้าผากดวงตาที่3ของเขาเริ่มสั่นคลอนแล้วก็กระเด็นหลุดออกมาอยู่กับพื้นเสียงร้องของพระวุฒิคล้ายคนที่กำลังถูกดึงวิญญาณออกจากร่างเงาดำที่ห่อหุ้มร่างของท่านเริ่มผุกร่อนทีละชั้นพลังของปอบบรรพการที่เคยควบคุมอยู่เริ่มเสื่อมสลายไปอย่างช้าๆทันใดนั้นก็มีเงาดำก้อนใหม่พุ่งทะลุออกมาจากพื้นดินหน้ารูปปั้นกลายเป็นร่างวิญญาณยักษ์ของปอบบรรพการที่แท้จริงเงาร่างดำนั้นสูงเกือบ3 เมตรดูไม่ต่างจากภูเขาลูกย่อมๆดวงตาสีแดงฉานที่เต็มไปด้วยโทสะฉายชัดอยู่บนใบหน้าไอเด็กชั้นต่ำเจ้าต้องอาจทำลายสัญญาของข้าเหรอพูดจบร่างวิญญาณยักษ์ของปอบบรรพการนั้นก็ยกเท้าขึ้นเตรียมกระทืบเนนพงที่นั่งขัดสมาธิอยู่หมายจะให้มรณภาพครั้งเดียวแต่ทันใดนั้นเองพระธุดงค์ชราซึ่งนอนแน่นิ่งมานานก็ลุกขึ้นมานั่งขัดสมาธิพร้อมกับเปล่งเสียงสวดธรรมสุดท้ายออกมาจิตที่ส่งออกนอกเป็นสมุทัย
ผลอันเกิดจากจิตที่ส่งออกนอกเป็นทุกข์จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคผลอันเกิดจากจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นนิโรธแสงอันเจิดจ้าได้ส่องลอดออกมาจากกายของพระธุดงค์ชราคำพูดที่กล่าวออกมานั้นไม่ใช่เพียงคำพูดธรรมดาแต่เป็นคำพูดจากผู้ที่เข้าใจอริยสัจสี่อย่างแท้จริงและแสงนั้นก็ได้ส่องเข้าสู่ร่างวิญญาณยักษ์ของปอบบรรพการจนทำให้ร่างอันใหญ่โตนั้นไม่สามารถคงสภาพเดิมได้มันค่อยๆย่อลงจนเหลือขนาดเท่าคนแล้วร่างโครงกระดูกนั้นก็เหมือนกับถูกพลังชำระล้างจนไม่อาจต้านทานได้และสุดท้ายมันก็สลายไปในที่สุดหลวงตาเป็นยังไงบ้างครับ พระธุดงค์ชรายิ้มเย็นให้กับสามเณรพงษ์ในขณะนั้นสีหน้าของท่านเปล่งประกายบริสุทธิ์ผุดพองยิ่งกว่าครั้งใดๆที่เคยมีมาแล้วท่านก็กล่าวกับสามเณรพงษ์ว่าสังขารทั้งหลายย่อมตั้งอยู่บนความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ธรรมะของพระพุทธองค์ยังคงมีอยู่ขอให้เนรเล่งเจริญสติและความเพียรเพื่อให้เข้าถึงธรรมนั้นซึ่งเป็นที่สุดแห่งทุกข์กล่าวจบพระธุดงค์ชราก็นั่งหลับตานิ่งสงบแต่จิตของท่านนั้นกำลังเดินเข้าสู่พระนิพพานอันเป็นสภาวะของการเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่มีความแตกต่างระหว่างตนเองกับสิ่งอื่นอีกตลอดไป